สวัสดีครับวันนี้วันแรงงานลีๆเลยตัดไม่ออกจากอ้อยพายุมันตัดไม่ขาดครับการง่ายจากต้นนี้แหละกดลงมาเลยครับมาเลยต้นหนึ่งมีคนเราฝากข้างปีไว้พุ่นปีไว้อยู่ข้างทางให้พุ่นเลยครับนี่ว่าแรงงานใส่แรงงานอีหลีเลยหมดนี่นะครับลมมันตัดนี่เรื่องที่ยิบเก่าเอาไฟฟ้าหักลูกพุ่นกับหัก6-7 ต้นแล้วมาตัดเอาฟืนงานนี้เขาบริการบ่เนี่ยนี่แม่นเขางานนี้เป็นเรียกครับแม่นเขาเป็นเรียกเขามางานอยู่งานแม่นจะว่ามันตรงมันบ่นมันหักออกดิมันหักออกเพราะแม่นที่เป็นไม่ตรงแล้วเขาเลยเอาพอช่วงนี้มันก็เลยปาดเขาเลยบอกเอาเลยเพราะมันงาหลายนะมันงาใหญ่มันไม่ต้นน้อยๆโอบบิดไปแล้ว2 คนโอบอยู่เนาะ2 คนโอบเลยฟื้นตัวอะไรไปกำลังแค่ครับไปกำลังแค่ถ่ายกินเนี่ยตายเนี่ยเป็น5บ้างได้ยังกัด10 กว่าตัวนี่กระตัวงาม